เซรั่มที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกำลังทาลงบนใบหน้าเพื่อโชว์ถึงสรรพคุณลบริ้วรอยบนใบหน้าเป็นนวัตกรรมและการวิจัยของศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ที่นำน้ำยางพาราสดมาสกัดซึ่งถือเป็นหนึ่งที่แนวทางรัฐบาลเตรียมนำมาใช้แก้ไขปัญหาวิกฤตยางพาราด้วยวิทยาศาสตร์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าการเกษตรของไทยผลิตภัณฑ์แบรนด์พอสภายใต้การควบคุมการผลิตของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ต้องการส่งเสริมการแปรรูปของยางพาราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ถึงกิโลกรัมละ 100,000 บาทนายนเรศดำรงชัยผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์บอกว่าน้ำยางพาราของไทยนอกจากจะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบด้านอุตสาหกรรมแล้วยังสามารถนำมาสกัดเป็นสารตั้งต้นทำผลิตภัณฑ์ด้านความงามอาทิโฟมล้างหน้าครีมหน้าขาวและเซรั่มหน้าเด้งซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในต่างประเทศโดยน้ำยาง100กิโลกรัมสามารถสกัดได้3กิโลกรัมคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจกิโลกรัมละ 100,000 บาทเราเริ่มทำเมื่อหลายปีก่อนเนื่องจากมีงานวิจัยรองรับคือมันเริ่มจากความรู้นะวันนั้นเรามีความรู้เป็นสมมติฐานว่ายางพารารักษาผิวของตัวมันเองได้แล้วกลไกของมันเนี่ยเราก็เริ่มเข้าใจและในทางวิทยาศาสตร์เป็นที่รู้แล้วเนี่ยนะครับจากปัญหาราคายางตกต่ำและมีปริมาณผลผลิตออกสู่ท้องตลาดจำนวนมากนายพีรพันธ์พารุสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเห็นว่าการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์จะช่วยเพิ่มมูลค่าของยางพาราไทยมากขึ้นแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำและเน้นการพึ่งพาตัวเองมากขึ้นเราไม่เคยทราบกันเลยว่าน้ำยางนะฮะสามารถมาผลิตเป็นเครื่องสำอางได้เห็นไหมครับนี่พอการวิจัยออกมาแล้วถึงขนาดนี้มีคนทำออกจำหน่ายแล้วด้วยนี่ยืนยันได้เห็นไหมครับเพราะงั้นก็แปลว่าถ้าทำอย่างนี้จากน้ำยายางเขากำหนดออกมาแล้วเท่าไหร่มันเพิ่มมูลค่าจากดิบเป็นร้อยเท่าถ้าเราไม่คิดกันอย่างนี้นะครับคิดจะมาจะขายยางดิบอย่างเดียวแล้วก็เรียกร้องให้มีการเพิ่มราคาสูงกว่ากลไกของตลาดนะมันแก้ปัญหากันไม่จบการนำยางพาราไทยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามในแบบวิทยาศาสตร์เป็นเพียงแนวทางหนึ่งจากอีกหลายสิบแนวทางในการเพิ่มมูลค่าการส่งออกให้ยางพาราไทยเพราะน้ำยางที่เหลือจากการสกัดยางสามารถนำไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมสำหรับผู้ที่สนใจสามารถหาข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มได้สอบถามได้ที่ทีเซลฮอตไลน์โทร02-644-5499กด1หรือหากต้องการซื้อได้โดยตรงสามารถติดต่อได้ที่บริษัท ESU ITC โทรติดต่อ086-488-7288นัทธวุฒิกล่ำเจริญ NBT News โฟกัส